ของซูเปียดื้อมากค่ะใช่ พูดอะไรแบบ ซูเปียค่ะ คือรู้สึกว่าคือใครนะเราใช่ปะเมวิกา ซูเปีย ไม่ใช่เราคือแบบ แล้วก็ในจอด้วย เออ คือจริงๆอ่ะมีเทคก่อนหนั้นนั้น เล่นแบบสู้เล่นแบบสู้พ่อ ถ้าจริงๆอ่ะ ในบท มันไม่ได้ตรงตามบทอ่ะ ไม่ต้องร้องอะ ใช่บทไม่ได้ต้อง ต้องร้อง จริง ๆ แล้วมันเป็นฟีลว่าในบทอ่ะจะตอบตกลงด้วย first impression คือลวงความลับด้วยซ้ำเลย คนรวยที่ไหนเขาทำแบบนั้นเนี่ยโดนเลยเพราะว่าเขาเหนื่อยอยู่แล้ว ให้มันดีเลย ไม่เป็นไร ให้มันดีเลยเธอนั่นแหละจริงอ่ะป้าโอ จริง เพิ่มเข้ามาแล้วนะคะเป็น improvise ของป้าโอที่มาแชร์ใช่ น้องไปโฟล์มากอะโฟล์แบบว้าวอย่างเงี้ยว้าวอย่างเงี้ย หนูว่ารักแอบแอบ รัก ดีกว่า แอบ อย่างน้อยเราได้รักกันอะ จริง จริง โอ้ย รักแอบแอบอย่างน้อยคือแปลว่าเราบอกต้องเลือกด้วยเหรอ ชอบจริงๆชอบแบบจีน ลุกไปออกไปออกมาเลย ดื้อไม่ค่อยฟัง ใครคะ มากๆเนี่ยเหมือนในตัวละครเนี่ยเลย สวัสดีค่ะ ลูกหมีนะคะ จอนย่าค่ะ เบลเล่ค่ะ ลิลลี่ค่ะ รับบทเป็นไอวารินค่ะ รับบทเป็นเมวิกาค่ะ รับบทเป็นแยมค่ะ แล้วก็เป็นจีน่าค่ะ ถ้าคุณคิดว่าเจ้านายขอบใครดื้อกว่ากัน นี่คิด นี่ ว่า ว่า ของ ซู ซู เปี เปี ย ย ค่ะ ดื้อมากค่ะ ใช่ พูดอะไรแบบ ซูเปียค่ะ คือรู้สึกว่า คือใครนะเราใช่ปะ เมวิกา ซูเปีย ไม่ใช่เรา คือแบบ สุดเลยค่ะ ถ้าที่ดูไม่ค่อยฟังเท่าไหร่แล้วแบบว่า จริง ใช้อารมณ์นำค่ะ จริง จริง แบบเป็นฟีลแบบว่า ถ้าโกรธก็จะเอาแบบเนี้ย ใช่ ก็คือจะต้องได้แบบเนี้ยก็ดูเหมือนเด็กดีค่ะ ใช่เห็นเหมือนตั้งแต่ซีนเด็กไงที่งอนขี้งอน เออ แต่ว่าของพี่แยมนี่ก็คุมเขาไม่อยู่ตั้งหลายครั้งเลยพี่แต่ตั้งแต่ ใช่ คือพูดเยอะมาก แต่จบด้วยน่ารัก คือคุมไม่อยู่จริง ล่าสุดก็คือโดนไล่ให้ไปขึ้นบันได ๆ คือเป็นตัวโดนแยมคือตัวโดนเบอร์หนึ่ง ไม่แต่ถ้าเทียบคือแบบว่าคุณไอวอลินเขายังมีแบบเล่ห์เหลี่ยม เออ ยังมีแบบว่าลอจิกในการพูดในการควบคุมอารมณ์อะไรอย่าง อ่ะ เงี้ย ใช่ แต่เราไม่มี แต่ของคุณเมย์คือแบบได้เอาอย่างนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ย ใช่ใช่ ค่ะ อันนี้จะคุมยากกว่า ใช่ค่ะ แล้วอย่างนี้เจ้านายคุณเจ้านายยังมีอะไรแก้ตัวไหมคะแบบที่ จริงนะคะ รอก่อนค่ะ บางทีเราอาจจะรู้ตัวช้าหมายถึงว่าเล่ห์เหลี่ยมมันมาทีหลัง ฝั่งตูพีดีของเราดื้อสุด ถูกต้อง แล้วคุณเมวิกาของเรานี่ดื้อสุด อยู่แล้ว เห็นแบบครั้งที่แล้วแบบลูกหมีเคยสัมภาษณ์ว่าแบบเป็นเล่นเนี่ยแบบว่ามีความก็ทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในจอด้วย เออ เป็นยังไงคุณมีอะไรแก้ตัวไหมหรือว่าพูดอะไรกับเขา ไม่มียอมรับค่ะ ยอมรับ ยอมรับค่ะ คือเป็นอย่างนั้นเลย มีทำอะไรที่เหมือนกับว่าเราแบบจอยกันในกองแล้ว อยากไปเล่นเป็นตัวแสบขอร้อง ทั้งหมดอะ คือตอนที่เฟิร์สพรีเมียร์เขาให้เล่าความสนุกในกองคือชื่อหนูอยู่ในทุกคนที่ เอ เล่า อ สีสันเป็นสีสัน หนูหมดเลย ใช่ เป็นเล่ห์ติดกินอะ เออ คือสามารถหลอกล่อน้องได้ด้วยของกินนะคะ คือ แบบ พี่ๆชอบหลอกให้หนูอยู่กอง อยู่ก่อนเดี๋ยวนี้พี่สั่งนี้มาให้กินอยู่นี่อย่างเมื่อเช้าอย่างเงี้ยคือไปเล่เขาจะเป็นฟีลแบบหนูไม่หิวค่ะพี่ อืม แต่ว่าเมื่อเช้าจะกินเกี๊ยวอะไรอะคะรสชาติเป็นยังไงหรอ ขอชิมหน่อย ขอชิมหน่อยนี่บอกได้รู้อยู่อะให้ชิมคราวนี้ก็เลยสุดท้ายก็แบ่งกันคนละตัวไปเรื่อย ไม่คือตอนแรกไม่กล้ากินเพราะว่า ใช่ ของเขาไงแต่บอกว่าเอ้ยพี่ทอนอร่อยเหมือนกันเนาะ มีข้าวกล่อง เกี๊ยวอะไรอะคะ เจริญแกง ใช่แต่เลยแกะรอบนึงสั่งมาคือสั่งมา3 หลุมกับข้าวคือไปเล่กินข้าวหนูหมดเลย คือ ตอนแรก ไป บอกว่า ตอนเริ่ม หนูขอชิมหน่อยคำนึงคราวนี้ก็เลยอยู่ที่น้องเลย นั่งคุยกันไปเรื่อยคราวนี้ข้าวหนูอยู่ที่น้องยาวเลยล่ะหมดเลย กำลังเจริญอาหารไง คือเลี้ยงไปเล่นได้ด้วยของกิน วัยกำลัง รอได้ โต อืม อ้าวแต่ว่าตอนนั้นคุณก็ไปแย่งแซลมอนเขาไง ใช่ อ๋อใช่ ยังไม่รู้ตัวเลย ใช่ แซลมอนอะไรนะ แซลมอนที่ แซลมอน กิ ที่ น เธอเปิด วัน อะ รวมพลอาทิตย์ที่แล้ว ใช่ คนละข้อมูลคือก็ เขาเขียนว่าลิลลี่เบ อ๋ ล อ เล่ ก็ทำไมนะที่เบลเล่ลิลลี่ยังแย่งของลูกหมี อ๋อ ชนะกินเลย ขอโทษค่ะทุกคน Do you knowอเมริกันแชร์ค่ะ อ๋อยา หรือเปล่า we are sharing ค่ะ we are sharing everything นะคะ sharing is คือ caring sharing is caring ใช่ลองก็แย่งหนูกินทำไมไม่ถามน้องบ้างไงเวลา อืม จากรูปนั้นที่ฟัง อ๋อพี่หนูยกเอวสูงเหรอคะคือสมัยจริงๆสมัยตอนนั้นเรียนมหาลัยจริงๆอ่ะจะชอบแบบ
จะส่วนใหญ่นักศึกษาชอบใส่กระโปรงเอวสูงกัน อืม ใช่แต่หนูว่าจริงๆหนูใส่สลับแหละจนแบบ รู้สึกว่าชอบใส่เอวต่ำมากกว่า แล้ววันนั้นนะกระโปรงมันยาวมาก คือมันเป็นกระโปรงทรงเอที่ถ้าสมมติว่าปกติเขาจะใส่สั้นกว่านี้ตัวนั้นเป็นตัวยาว ก็เลยลองยกขึ้นมาดู คราวนี้พอยกจริงๆอ่ะลิลลี่ยกก่อนนะหนูมีหลักฐานนะน้องเป็นคนริเริ่มด้วยซ้ำน้องใส่พีทแล้วเข้าซีนแรกก่อนเขายกถึงตรงนี้เลยค่ะ ก็แค่เล่นๆกันตามฟิลคนจิตเสมอกัน คนจิตเสมอกัน ใช่ค่ะแล้วคราวนี้ก็เลยหาอ c เซสซอรี่ติดกิฟอะไรเงี้ยแถวนั้นมีกิฟเยอะแยะ ออกลูกบ้องเลย ออกแบบออกแนวบ้องเลย คือจริงๆอ่ะมีเทคก่อนหนั้นนั้น เล่นแบบสู้ เล่นแบบสู้พ่อ แล้วเหมือนคือพอสู้พ่อปุ๊บน้ำตามันไม่ได้ออกพอรู้สึกว่าเราแบบเก็บกดกับคนเนี่ยเหมือนเด็กเก็บกด แต่พออีกรอบลองเล่นแบบโดนกดดันอะไรเงี้ยมันเลยออกมาน่าสงสารซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการให้เป็นแบบนั้นมากกว่า คือเหมือนแบบคือโลกของไอคือคนเดียวที่สามารถกดได้ก็คือพ่อเหมือนแบบทั้งเรื่องคือผู้กำกับป้าโอ๋บอกว่า อยากให้คนดูเห็นว่าแบบจริง ๆ ไม่มีใครทำอะไรไอได้เลย ยกเว้นพ่ออก็เลยเล่นออกมาแบบดูน่าสงสารมากแล้วเราก็แบบเราเป็นผู้นำมาตลอดอะแล้วเรายิ่งเห็นเขาเห็นเวลาเขาเห็นตอนนี้ที่เรามาจับมือปะ ใช่ แล้วเราเอามือออกอะคือเหมือนแบบเราอายอะคือปกติเราต้องทำตัวแบบแข็งแกร่งจริง ๆ คือแบบตอนอายด้วยเราก็รู้สึกเศร้าด้วยอะ เหมือนเมวิกาแทบจะเป็นคนเดียวที่ได้เห็นมุมนี้ของ อืม ไอวารินอะไรเงี้ย ใช่ เพราะทุกคนจะแบบเห็นเขาเป็นเบื้องข้างหน้าไง อื แบบ ม เวลาเป็นนักธุรกิจเขาก็จะเป็นคนที่เข้มแข็ง อืม เป็นคนแบบมั่นใจอะไรเงี้ยค่ะ แต่อันนี้คือแบบพอมันคนที่แบบเข้มแข็งมันก็มีมุมที่อ่อนแอเหมือนกัน ใช่เพราะว่ามันมีอีกซีนหนึ่งถ้าหมีสู้อะคือหมีจะเถียงพ่อเลย เป็น แล้วเสียง แก จะ ซี แข็ ฟ ง เลยเป็นแบบ เด็กดื้อ เด็กดื้อเลย ซึ่งแบบเราไม่อยากให้เป็นภาพเด็กดื้อ นั่นเป็นเป็นซีนของอีสานที่เราชอบมาก อ๋อเหรอ อืม จริงพอดูจริงๆหมายถึงว่าซาร่าก็อยู่ตรงนั้นด้วยที่หมีเล่นก็ดูแล้วก็จะร้องไห้ไปด้วยกันเนี่ย เออ มันเศร้า แต่ว่า เศร้า ที่ตอนนั้นดูเราดูว่ามันจะเป็นซีนที่แบบคุณแบบยังมีความเข้มแข็งแรงอยู่ มันไม่ไหว ใช่ อะคือกับคนเนี้ยยอมจริง จริงๆ ถ้าดูไปเรื่อยๆจะว่าความเข้มแข็งมันมีอยู่ในตอนต้น แต่พออ ม พูดประโยคนึงออกมา ใช่ เปลี่ยนเลย ๆ อืม สวิชเลยจาก ใช่ ที่เข้มแข็งปุ๊บเขาเปลี่ยนเป็นอีก ใช่ คนนึง แล้วยิ่งดูนะจะยิ่งสงสารไอวาริน ถ้าดูไปถึงเรื่อยๆมีพูดเลยบทไออะเหมือนจะเข้มแข็งแต่ว่า คือยิ่งเล่นตอนที่ขนาดเล่นอะเราเล่นแบบไล่เนาะตั้งแต่1 ถึง 8มันเลยแบบหมีค่อยๆรู้สึกว่าแบบหมีสงสารตัวละครนี้ขึ้นทุกวันอะหมายถึงว่าแบบโหทำไมชีวิตมันแบบมีทุกอย่างยกเว้นความรักวะอะไรเงี้ยดูแล้วสงสารมากร้องไห้หลังๆแบบสะกิดก็ติดแล้วอะคือเหมือนอินแล้วรู้สึกว่าแบบมันจะมีคำหนึ่งที่คนดูจะรู้สึกเศร้าอะค่ะมากรอดูได้เลยค่ะ จริงเศร้ามาก EP น่าจะหลัง5 จริงๆ มัน 6 เริ่มมีแบบ เออ เริ่มมีคอนฟ lict เรื่องเนี้ยเข้ามาตั้งแต่ EP 4เป็นต้นไปแล้วค่ะจะเริ่มเห็นแล้วว่าตัวละครนี้มีความอ่อนแอเพราะว่ามันปูมาตั้งแต่ EP 3ว่าแบบโอเค มันมีความต่างในเรื่องของครอบครัวเพราะว่า ใช่ อเมริกาจะเติบโตมาในครอบครัวที่จริงๆพ่อกดดันเหมือนกันแต่เขาใช้ความกดดันในทางที่ยังดีอยู่อะไรเงี้ยค่ะเวลาอเมริการู้สึกอะไรเขาก็จะเล่าให้พ่อเขาฟัง แต่อันนี้เป็น ไม่ได้ ให้เห็นความแตกต่างชัดเจนว่าสองครอบครัวนี้มันต่างกันยังไงอะไรเงี้ยอเมริกาถึงมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมีอิทธิพลในใจเขามาเพราะว่าเขาเป็นเหมือนเข้ามาเติมเต็มส่วนหนึ่งในชีวิตของไอวารินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีปมเยอะ ใช่มีพิการก็มีปมของตัวเองเหมือนกัน อืม ก็ต้องรอดูว่าปมนั้นคืออะไรใช่ แต่ว่าคือมันมีคนเทียบกันซีนที่เป็นพ่อน้องพูด อืม มันเป็นต่อกันเลย ใช่ คืออีกคนนึงเราอาจจะพูดแล้วพ่อเราดูอ่อนโยนกว่าแต่มันก็แฝงด้วยความกดดัน ใช่แฝงด้วยความกดดัน ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะจะเห็นได้เลยว่าทุกครั้งที่เข้ากับพ่อแล้วพ่อออกไปอ่ะคือตัวมิวกันจะถอนหายใจเว้ยมันจะแบบ อะไรอย่างเงี้ยอีกแล้วแต่ว่าเขาก็เอานำสิ่งที่พ่อเขาพูดอะมาทำต่อนะหมายถึงว่าโอเคเขาเข้าใจว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้เลยแบบพยายามจะตั้งใจเพื่อที่จะชนะดิวนี้ให้ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งต่างกัน อันนี้สั่งโดนสั่ง ใช่ เออ บังคับเลยล่ะใช่ อืม อันนี้ก็มีความสั่งแต่ว่าได้ไม่ได้ก็ ไม่ จ เป็นไร ริงๆมันไม่เป็นไรแต่ว่า เออ ก็อยากให้ได้อะไรเงี้ย แต่ไม่หนีมันมีปมของแม่ อันนี้จะมีเราจะได้ มี ใช่มีปมของแม่ที่เสริมเข้ามา แต่ว่าตัวนี้ไม่มี เพ ตัว ราะว่าเดียวแบนดูเดียวแบนเขา รู้เหรอ ทายกัน รู้เหรอ แม่เขาฟังก็แม่หนีไปเพราะเขาแบบว่าชอบผู้หญิงหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูค่ะ เออ แต่เราไม่อยากสปอยมาก ไม่ พราะว่า สปอยเลย อาจจะไม่ได้ มีไม่สปอยเลยแต่แค่แบบ จริง ๆ มันมีเรื่องแม่เรื่องพ่อเยอะมากของไอวาลินอะเราเป็นปมค่อยๆปอก
เพราะตกลงก็คือซีนที่เราสารภาพรักกันที่สระว่ายน้ำตอนนั้นก็คือที่เราร้องไห้ด้วยกัน ใช่ เห็นปะคือแบบไออ่ะชอบดีใจมากๆจนร้องไห้อ่ะ คือชอบร้องไห้ตอนที่แบบมีความสุขมากๆเพราะว่า ใช่ ปกติอ่ะชีวิตมัน เขาไม่ค่อยมีความสุขอะ ใช่ แล้ววันนั้นที่มีว่าแบบเบลเล่ร้องไห้ตามเพราะมีรู้สึกว่าในฐานะคนดูที่ไม่รู้จักไออ่ะแล้วเขารู้สึกว่าชีวิตคนเนี้ยเครียดพอมันเจอจุดหนึ่งที่มีความสุขอ่ะมันรู้สึกคนดูยินดีกับเขา เอาใจ จะร้อง ช่วย ไห้ ไปด้วย มันเกิดความรู้สึกนั้นขึ้นมา อันนั้นเป็นบทหรือว่ากินเอาไว้ในบท ถ้าจริงๆอ่ะ ใน มันไม่ได้ตรงตามบทอะ ไม่ต้อง ากข ร้ นา อ ด ง นั้ อะ นใช่บทไม่ได้ต้อง ต้อง ร้ ร้ อ อง ง จริง ๆ แล้วมันเป็นฟีลว่าในบทอะจะตอบตกลงด้วย first impression คือลวงความลับด้วยซ้ ว้าย ำเฮ้ยคือยอมคบเพราะว่าเราตั้งจิตใจเราตั้งมั่นเรื่องนี้ก่อน แต่กลายเป็นว่าระหว่างทางมันรู้สึกจริง ๆอะ เพราะฉะนั้นจะถามอยู่เลยว่าทำไมคุณแม่ถึงยอมใจอ่อน แต่ของเราคือรัก จริงๆมันถ้าครั้งแรกตามบทมันก็เป็นประมาณนั้นค่ะแต่พอเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันมีความว่า คือตั้งแต่พอคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตตัวเมย์มากขึ้นอะหนูรู้สึกว่าตัวละครมันเริ่มแบบ อยากค้นหา อยากรู้ว่าเพราะอะไรทำไมตัวเองถึงไม่ชอบผู้ชายเหมือนกัน พอคนนี้เข้ามามันเลยแบบ มันเลยเริ่มคำตอบเขาเลยเริ่มชัดขึ้นแต่ถามว่าเจอหรือยังจริงๆมัน50-50ระหว่างธุรกิจกับความรักอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับคนเนิร์ดซีรีส์ชอบมากกับภาคนี้เนี่ย คือความรู้สึกมันมีค่ะ แต่ว่าเรื่องธุรกิจอะมันนำจริงๆทั้งสองคนเลยเชื่อหนูเถอะมัน เหมือน ใช่มันเป็นคือมันเป็นเรื่อง จริง ธุรกิจมัน จริง นำทางอยู่ แต่ความรู้สึกระหว่างทางก็มีเหมือนกันมันเลยทำให้เกิดดีลลับขึ้น เวลาทำอะไรก็ต้องหลบๆซ่อนๆกันแต่ถ้ารู้สึกว่าหลังจากเนี้ยพอเขาอยู่ด้วยกันมากขึ้นได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเดี๋ยวทุกคนจะได้รู้คำตอบพร้อมๆกันว่า จริง ๆ แล้วแบบเขารู้สึกกันตั้งแต่ตอนไหน ตอนที่รีแอคชั่นอะตอนย่าบอกว่าอยากจะเล่าเบื้องหลังซีนที่อยู่ในลิงไฟฟ้าแต่ยังไม่ได้เล่า ซีนที่อยู่ในตลกจริงๆมันไม่มีอะไรมากซีนที่พ่อโอ๋แกล้งลูกหมี อ๋อ ใช่ซีนที่ตอนนั้นชนะยังใจแข็งอยู่ใช่ไหมซีนชุด ที่เราไปเจอกันในลิฟต์แล้วที่เขามายิงพิงเข้ากำแพงใช่ไหม ใช่ป่ะ ซีนนั้นอ่ะจริง ๆ มันตลกไม่มีอะไรเลยแค่เหมือนป้าโอ๋แค่แบบบอกว่า เดินมาบีบเล่น เดินมาบีเล่นๆแต่เราดันเชื่อจริงเพราะว่าทุกครั้งที่ป้าโอ๋พูดอะมันก็จะเป็นฟีลแบบจริงจัง ตั้งใจ serious คือเขาก็จะแบบเดี๋ยวเอามือมากั้นลิฟต์ปุ๊บไม่อันนี้ป้าโอ๋บอกว่าปุ๊บเอายก ย ขาก ขึ้นมา เท้า เลย ปึ้ง ปังอย่างงี้ให้ลิฟต์มันเปิดให้ ให้ ได้ มันดูตลก ใช่ นี่ก็เลยคิดว่าจริงลูกหมีทำจริง เทคแอคชั่นเดินไป ป้าโอ๋สั่งเลย คนรวยที่ไหนเขาทำแบบนั้นเนี่ยโดนเลย คนรวยที่ไหนเขา ไม่ ทำ อิน แบบ โนเซนต์อะเป็นฟีลแบบว่าอ้าว เอา หนูก็นึกว่าพายจริง หนูว่านึกว่าหนังตลก มันบอกโอ้ยเจนนี้ฟังไม่เชื่อกันง่ายจังเลยอะเฮ้ย คือมันจะมีคุณคิดว่าแบบโอลิน่ากับซูเปเรียอันไหนร้ายกว่ากัน แต่ว่าเราอ่ะจะมีแฮชแท็กของเราว่าโอลิน่าหาคนดีมีไหมเออเพาร อดู เพราะมันอยู่รูปนี้นี่ ใช่เหมือนกันมาก อ๋อ เมื่อเช้าเลยเพิ่งเห็นเมื่อเช้าเลย ไม่เห็นนะเนี่ย แต่ส่วนตัวถ้ารู้สึกว่าทั้งสองบริษัทอะมันเหลี่ยมพอกันเลย แต่อยู่ที่ว่าใครจะงัดอะไรออกมา เพราะว่า พอเราใกล้ชิดกันแล้วมันเริ่มเป็นแฟนแล้วอะกลายเป็นว่าเราจะหาข้อมูลได้ง่ายขึ้นละอยู่ที่ว่าใครจะเจอก่อน หรือว่าใครจะถอยก่อน ถ้ารู้สึกความรักมันนำปุ๊บคนนั้นถอยทันทีเลย แต่รอดูอีกทีหนึง ใช่เหมือนที่น้องหนูพูดแต่ที่แล้ว ถ้าคนรักกันมากอ่ะ อีกคนจะปล่อยให้อีกคนชนะ เน้นในความคิดนะเป็นไงลึกซึ้งปะ ใช่ จริง ๆ แล้วทุกตัวละครมันเหลี่ยมหมดเลยอะค่ะ แต่อยู่ที่ว่าคนจะเอาใจช่วยทีมไหนบางทีอาจจะเอาใจช่วยผิดคนหรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้ โอลิน่าดีกว่าพวกคุณทำไมต้องยิ้มอย่างนี้ คิดอะไรกันอยู่ตอนนั้น มัน ก็ที่เดียวกันด้วยนี่ คือเราเหนือ เราเป็นบริษัทที่เหนือ ใช่ มันเป็นยิ้มแบบเฮ้ยฉันเหนือกว่าอยู่แล้ว เดี๋ยวเถ ฉั อะ นคิดมาแล้ว เถอะ ว่าฉันจะทำอะไรต่อไป เราจะต้องสืบ เออ ซูพีเรียให้ได้ เราไปสื่อเขาเหมือนกันเหรอของแบบคุณแยมเนี่ย อันนี้ต้องรอดู รอ นะคะ ดูค่ะว่าใครจะสืบใคร เพราะว่าเขาลึกลับหน้าค้นหา เพราะส่วนมากคือลึกลับนี่แหละจะช โค นะ ตรชอบ นะคะ ประโยคเนี้ย ลึก โอ้ ลับ จ้ะ หน้าค้นหา อืมแล้วอันนี้มันมาที่เลยค่ะกีเรามันดีกว่า ค่ะ ก็ช่วยอธิบายเหมือนกับคาแรคเตอร์ของในกาจีหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงกับเจ้านายของเขาอะไรเงี้ย ก็อย่างที่เห็นในตอนแรกๆนะคะคือเขาชอบเจ้านายตัวเองค่ะแต่ว่า ก็ด้วยความที่เราใกล้ชิดแล้วก็ปกป้องเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรมันก็เลยมีความรู้สึกที่มันแบบเลยเถิดไปเกินที่แบบเขาคิดกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แต่ก็แสดงความรู้สึกอะไรออกไปไม่ได้ ก็เลยเป็นเหมือนจริงๆอย่างในตัวบทอย่างเงี้ยแบบเรารู้ไหมเจ้านายจะรู้ไหม หนูจริงๆหนูเจออีกอันหนึ่งก็คือ หนูรู้สึกว่าจริงๆอ่ะจีชอบที่จะดูแลใช่ป่ะคะเรารู้นะหนูรู้สึกว่าเขารู้ว่าคนเนี้ยน่าจะมีความรู้สึกดีๆให้อะไรเงี้ยแต่ที่ผ่านมาที่เขาไม่ได้แสดงออกว่าเขาชอบหรือว่าเขาไม่ได้พูดว่าเขาชอบอ่ะพอเขารู้สึกว่าเมวิกาน่าจะชอบแค่ผู้ชาย แต่พอวันหนึ่งมันมีไอวารินเข้ามา มันเลยแบบ มันขึ้นไปอีก ทำไมถึงไม่เป็นเขาล่ะ ใช่ หนูแต่ส่วนตัวหนูคิดว่ารู้แต่ว่า คือมันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วก็เลยไม่ได้คิดว่ามันจะแบบ มันจะเลยเถิดไปอะไร แล้ว อะไร ที่ มาก จริงแบบมันจะมีบทแบบว่าไอ้วลินแบบรู้ไหมว่านี่แบบแต่ตัวหัวใจฉันแอบชอบแฟนฉันนี่ คือต่อให้รู้นะนิสัยไอวารินนะไม่สน เพราะว่าเขาชนะ ใช่ คือเอาจริงหมายถึงว่าระดับผู้บอกับระดับบริการดอ่ะ อ่า คือเขาจะมาสนอะไรเขาจะรู้ว่าเขาเหนื่อยอยู่แล้ว ไม่เป็นไร ใช่มันนี่แหละเธอนั่นแหละคือมันถึงทุกคนถึงเอาใจช่วย เจ้านายผม หา แบบ จีไง ซึ่งนี่แหละ น้องคือมันน่าใจช่วยจริงๆคือหนู เอ รู้สึก อ ว่า ใช่มันคือคำนั้นเลยเพราะเราไม่สงสาร เพราะว่าหนูเป็นคนดูหนูยังรู้สึกแบบมีซีนหนึ่งที่จีร้องไห้อะ ใช่ เราเอาจริงว่ามัน นั่งดูหน้ามอกันอ่ะลอง จริง ไล่ไปกับจีเลย แล้วคืออันนั้นเขาตัดออกไวกว่าที่คิด พอเรายืนดูตอนที่เขาอะร้องต่อ ใช่ ตอนที่ขับรถออกไป ใช่ ยืนร้องไห้อะน่าสงสารมากๆอะ ใช่แบบอยาก เออ จริงๆอ่ะป้าโอ จริง เพิ่มเข้ามาแล้วนะคะเป็นอิมพอไวส์ของป้าโอที่มาแชร์ใช่ คือป้าโอแค่คิดว่าถ้าสมมติว่ามันตัดจบด้วยแบบ ด้วยการที่เถียงกันบนรถอะค่ะ อืม เมวิกาดูใจร้ายมากเกินไป อืม กับคนที่เป็นคนที่ดูแลกันมาทั้งชีวิตอะ เออ ป้าโอก็เลยพูดว่า เมวิกาถึงรู้ตัวทีหลังว่าแบบรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองพูดไปกับพี่ แรง จีอะมันแรงนะ ก็เลยถึงพูดว่าแบบงั้นเราแยกกันตรงนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกงั้นเราแยก จริ กั ง นตรง แล้ว นี้ ยืนร้องไห้อะ ใช่แยกกันตรงนี้คือแบบ เออ คือแยกอะอะไรเงี้ย เออ แล้วสินะคือแบบคัดตัวเองไม่ได้ ใช่แล้ว อะ เขาไปนั่งดูหน้ามอเนาะแล้วร้องไห้ด้วยกันเลยอะแบบเศร้าอะ แบบมันรู้สึกสงสารตัวละครไปเลยแบบว่า คือตัวในตัวหนูจริงๆอะรู้สึกสงสารตัวละครมากๆ แล้วมันแบบทำให้ตัวเองแบบหยุดร้องไม่ได้แบบว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับตัวละครเลย จริงๆแล้วมันต้องไม่ได้แยกกันอะแต่ว่า อืม พอมันแยกปุ๊บมันเลยเอาใจช่วยกันมากๆ OPV นี่ตัดขยี้เยอะมาก จริง ใช่เป็นใครดูนี่ค่ะแล้วก็อย่างเบลเล่เนี่ยก็คือแบบด้วยมีความสดใสอะมาก ค่ะ ๆในบูธ ใช่ค่ะ ก็เลยอยากว่ามีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้แบบว่าแต่ ตัวเอง เป็นคือจริง เคล็ดลับอะไร ๆ เหรอคะ จริงๆต้องฝึกเยอะเลยฝึกอะไรต้องบูต energy เยอะ เอา เลย งี้คือกินข้าวครบอะกินของหวานอะไรอย่างเงี้ยคือถูกต้องแล้ว อันนี้คือวิธีบูสต์เอเนจีน้องเบลเล่ คือจริงๆ เวลามากองหนูก็จะบูต energy ตลอดทุกวันตอนเช้า ว่าบูสต์ได้ไง พูด แบ ว่า บบูตเจอทุกคนเจอพี่ๆ เวลาเมาส์มอยตอนเช้าก็จะมี energy แล้ว แค่เจอหน้าป้าโอหนูก็มี energy แล้วค่ะ จริงนะแต่เบลเล่เป็นคนที่ energy ไม่เคยลดเลย อ้าว แบบ มีอยู่ มีแล้วมันถึงดูออกไงว่าเนี่ยน้องไม่ปกติ อ๋อใช่ จะเป็นคนดูออกง่าย ตอน มาก ถามคนแรกเลย วันนี้ไม่โอเค น้ำตาแมท ใช่ คือเดี๋ยวกินข้าวทางที่ตาวาวๆอ่ะนึกออกไหมคะพี่แบบ ยิ้มนะแต่ วาวอยู่แต่แบบตาแบบอยู่อย่างงี้แล้วทักปุ๊บแค่แบบเบลเล่เป็นไรปะ แล้ววันนั้นจะเป็นวันที่ไม่มี อย่างนี้เลย energy เลย ใช่ ถาม อย่างลิลลี่เนี่ยพี่แฟนซีรีส์แบบกับหนังมาหลายเรื่องนะพี่ดูเรื่องมาเป็นวัน7 เรื่อง โอ้สาธุค่ะ พี่ดูแสนแก้วประมาณ20 เรื่อง โอ้เขินนะ ถ้าจำไม่ผิดพี่จะรู้มาว่าเราไม่ได้มีเลิฟไลน์แบบลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นไม่เคยมีใช่ไหมมีขับไฟเดย์นิดนึงมีกินตีนิดหน่อย ใช่ค่ะ มีค่ะ ทีนี้ก็เลยจะถามว่าเลิฟไลน์ของทั้งสองคนนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกไหมแล้วมันเป็นยังไงรู้สึกยังไง สำหรับหนูนะคะ รู้สึกว่าเลิฟซีนใช่ไหมที่เป็นเลิฟซีนเลิฟซีนโอเคค่ะ ก็สำหรับเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าดีฟสุดเลยค่ะ เท่าที่เคยเล่นมาเพราะว่าปกติเรื่องอื่นๆก็จะเป็นแบบ นักเรียนดีเด่น นักเรียนมีพลัง แล้วก็เป็นลูกเจ้าของไฮโซเอาแต่ใจแล้วก็ไม่ปกติบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เล่นเป็นผีบ้างอะไรบ้างอะค่ะ อันนี้ก็ดีฟสุดแล้วค่ะ หมายถึงว่ามีเส้นเรื่องความรักชัด ใช่ สุดๆแล้ว ชัดสุดแล้วค่ะ เออ ก็ตอนแรกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าไม่ จริง เคยเล่นอะไรที่มันดีฟขนาดนี้แต่แบบ พอเล่นไปก็รู้สึกว่ามันง่ายกว่าทุกเรื่องที่เล่นมา ใช่ค่ะ เขินไหมเป็นเรื่องแรกที่เขินไหมเพราะว่าจริงจังเรื่องแรกเลย โอ้ยตอนแรกเขินมาก เขิน เขินมาก หลังๆเริ่มชิน แต่จริง หลังเริ่มชิน แสดงว่า
แสดงว่าแบบมีหลายซีนอยู่อะเนี่ย ไม่คือต่อซีนมันหลายเทคค่ะมันก็เลยรู้สึกแบบ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่าก็เหมือนจูบคน ตอนแรกหนูเขินกว่า เขินกว่า ตอนแรกนะคะ หนูปกติค่ะ แล้วสักพักแบบว่า พอได้เข้าซีนด้วยกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยน้องไปโฟล์มากอะโฟล์แบบว้าวอย่างเงี้ยว้าวอย่างเงี้ยหนูก็แบบเป็นเลขเอาขนาดนี้เลยเหรอก็ได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อสรุปก็คือนี่เขินกว่าใช่เพราะเพิ่มซีน บ้า บอกว่าทำไม่ได้แบบเฮ้ยไม่กล้าทำอ่ะพี่ลี่หนูเขินมากเลยแบบทำไง ส ดี รุป ไม่ได้หรอคะจูบ ติดใจ จูบยังไง ถามพี่หมีถามพี่ซอนแบบอุ้ยเล่นเลิฟซีนกันเป็นยังไง มาถึงปุ๊บหนูไม่ได้ถามเลยหนูแบบปกติมากเนี่ย ดูเลย ปึ้ง เอ้ย ปึ้งเลยค่ะ พราว่าเราก็น้องๆรุ่นพี่ได้เลยใช่ไหมนี่ โอ้ย ตอนที่ ตอนที่ 5ค่ะตอนที่ห้า ใช่ โอเคได้ ก็คือจริงๆตอนนั้นก็จะเป็นตอนที่เหมือนกับว่าจีน่าจะตัดใจจากเจ้านายได้แล้วถูกไหมจากคุณเมย์ได้แล้ว คิดว่ากึ่งแบบว่าเอาจริงหนูคิดว่าในตัวละครจีนมันยังมีความรู้สึกให้ตัวเจ้านายอยู่แต่ว่าเหมือนอยู่ๆคนเนี้ยเขาแทรกเข้ามาเมื่อไหร่ไม่รู้แบบ ไม่รู้ตัวเองอะค่ะ ค่อยๆแทรกซึม ใช่แทรกซึมมาเรื่อย อืม ๆจะไปชัดตอนหลังมากกว่า เฮ้ย ตอนแรกเขาดูไม่สนใจหนูเลยอ่ะ อืม 3 คำได้ไหมสปอยเลิฟไลน์เรา เบลเล่เริ่ม เบลเล่เริ่มถูกเลยล่ะ เบลเล่เริ่ม ก็เนี้ย สะบัดผม ดี เบลเล่เริ่มจริงเบลเล่เริ่ม โอเคค่ะถามเลยว่าสมมติถ้าให้เลือกระหว่างรักแอบกับแอบรัก ถ้าต้องเลือกจะเลือกแบบไหน รักหนูว่ารักแอบดี รัก กว่าอย่างน้อย แอบ เราได้รักกันอะ จริง จริง โอ้ย รัก ได้อย่าง แอบอย่างน้อยคือแปลว่าเราบอกเขาไปแล้วว่าเรารู้สึกอะไรกับเขา ใช่ เขารู้สึกอะไรกับเรา รักแอบแปลว่าเรารักกัน ใช่ แต่ต้องแอบซ่อน แต่ แต่ แอ ได้ บ รั รั ก กนั้น นะ ไม่สมหวังนะ มันดูลุ้นมันดูสนุกอะ จริงมันเจ็บอะ เจ็บอะไรเขารักกันหรือแอบค่ะ นี่เป็นไงเลขาจีนะไปรักแอบว่ะ ใช่ แล้วตอนนี้ซอนย่าสมมติเลือกระหว่างไอวอลิน หมอวานและลูกหมี ต้องเลือกด้วยเหรอ เลือกมาเป็นอะไรคะเลือกมาเป็นอะไรมัน เลือกมาเป็นแฟนก็ได้ ถามซาร่าก็ต้องเลือกลูกหมีดิ โอ้ย ใช่ไหม ถามเมย์ก็ต้องตอบไอ อยู่ตรงนี้ ไอสัญญาว่าถ้าเราจะเลือกอะไรระหว่างไอวาริน คุณเพลย์วันวิวากับลูกหมีสัญญาตอบลูกหมีไงลูกหมี อยู่แหละไม่ นั่งอ ผิด ยู่ตรงนี้ทำไม แต่ลูกหมีเขามีความคล้ายทุกตัวละครนะคล้ายเลยแต่ว่าไม่ได้เหมือนซะทีเดียว คือถ้าอย่างวันเขาก็จะคล้ายๆเขาจะมีความสดใสน่ารักเหมือนกันไอวารินเขาก็จะตั้งใจทำงาน แต่เขาตัวจริงเขาจะไม่ค่อยแบบเขาจะไม่ค่อยอย่างเงี้ย ไม่จีบ เท่าไอวาริ ไม่ น เฟลิร์ต ใช่ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยพุ่งชนสักเท่าไหร่จะอยู่นิ่ง อย่างไม่เล่นสมมติถ้าแบบในชีวิตจริงแกชอบคนแบบเลขาจีไหมขึมหน่อย ขึมหมอ เลขาจีหรือว่าพี่ลิง ๆคือคันปากอยากตอบให้อะ ตอบเลย คันปากอยากตอบให้อ่ะ ตอบให้น้องหน่อย ไม่เอาให้น้องตอบเองดีกว่า น้องเราเอง ชอบไหมเหรอขึม ชอบแบบไหนที่พูดอย่างนี้ดีกว่าชอบแบบไหนทรงยังไง ยัง ทรง บ้า ทรงยังไง ชอบแบบเท่ๆอ่ะ แล้วไงอีกทรงเหมือน ทรงนี่แหละ คูคู ก็เท่เลยเท่มาก สเปคน้องคูคู ทรงแบบ ใช่ ส่งมาฮอป เท่ไหมเฮ้ย พี่จีกับลิลลี่นี่เหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันเลย ชอบแบบไหน ชอบ ชอบจริงๆชอบแบบจีน ลุกไปออกไปเลย แบบนี้ก็ชอบ ไม่ใช่แล้วออกเลย ชอบ ไม่ทันแล้วออกบอกให้ออก ชอบพี่ลี่ที่เล่นเป็นจีค่ะพูดสิ ใช่ไม่เป็นจีคือเท่ทุกแบบไม่ว่าจะเป็นแบบไหน อย่างลิลลี่ลิลลี่แล้วเหมือนกันใช่ไหมเจมกับ เริ่มจะไม่ชอบนะ เริ่มอาจจะยังนะอะไรเงี้ยอาจจะยังนะ สับใหม่มีทุกวัน จริงๆมีนาละอาจจะยังนะ หรอ อาจจะยังนะเต็ง เอาจริงให้เลือกระหว่างเยียกับเบลเล่ไม่ต่างกันเลยค่ะ คนเดียว ต่าง คนเดียวกัน อยู่ ไม่ต่างเลย ดื้อไหม ดื้อไม่ค่อยฟัง ใครคะ มากๆเนี่ยเหมือนในตัวละครเนี่ยเลย
เอา เหมือนเลยแบบไม่ฟัง เห็นในกระจก อ๋อ เห็นนะคะชี้ฉันหรือเปล่านะคะ โอ๊ยอุตส่าห์แอบแล้วนะอยู่ แต่เบลเล่ดื้อสุดหนูพูดเลยในฐานะที่เป็นซอนย่าละกันในฐานะที่ฉันเบลเล่ดื้อ หรอนี่ว่าน้องไม่ได้ดื้อ อืม อ้าวเอาเหรอ เข้าข้างฉันแล้ววันนั้นยังพูดอยู่เลยว่าน้องดื้ออ่ะ พูด เค ต่อย เลย นั่งเทรนร้อง3 ชั่วโมง เขาไม่ใช่คนดื้อแต่เป็นคนบื้ออ่ะเป็นคนซื่อบื้ออ่ะคือเป็นคนอ๋อ จริงเหรอคะ หนูว่านี่เลย โอเคหนูเข้าใจแล้วแต่ว่าอีก5 ทีถามใหม่ คือไม่มีเจตนาดื้อแต่แค่ไม่เข้าใจในสิ่งที่พี่พูด คือเป็นคน โตแล้วเข้าใจแล้ว โอเคเข้าใจเนาะ ตอนนั้นเด็ก ใช่ โอเคโอเค แต่น้องเป็นคนเดียวที่แบบหมายถึงว่าเป็นคนที่สามารถซัพพอร์ตความรู้สึกทุกคนได้เล เอย อ จริงๆนะจริงสมมติว่านี่แบบอ่อมกันมาอย่างเงี้ยคือเบลเล่พูดปุ๊บ เฟรชเลย เฟรชขึ้นมาเลยจริง ไงล่ะตัวโดน จริง คือมันเป็นพลังบวกเชิง ๆ ล เชิง บ ลบ แล้วก็หารด้วย หาร หัก อีกคูณบวกหารลบ ฝากติดตามด้วยนะคะ Harmony Secret นะคะ ทุกวันเสาร์ 4:30 ทางช่องวันค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สามารถรับชมออนไลน์เวอร์ชันอันคัดได้ที่ iQIYI หรือว่า iq.com นะคะ ที่เดียวเท่านั้นค่ะ ค่ะแล้วก็ฝากติดตามรีแอคชั่นของพวกเราด้วยนะคะ ทุกวันพุธเวลา 1 ทุ่มค่ะ ทาง YouTube และ Facebook Chain 2561 นะคะ ใช่แล้ว